สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่1พฤศจิกายน2568ก็เป็นวันเสาร์วันนี้จะเดินทางด้วยรถไฟนะครับว่างๆก็จะไปที่สวนนงนุชไปดูการแสดงศิลปะวัฒนธรรมผมจะเดินทางไปสวนนงนุชเนี่ยปีละ1ครั้งนะครับอย่างน้อยปีละ1ครั้งแล้วก็ไปทานบุฟเฟ่นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
สวนนงนุชพัทยาขอขอบพระคุณทุกท่านและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะมีโอกาสกลับมาใช้บริการอีกนะคะ
ชลบุรี .com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพแห่งแรกของจังหวัดชลบุรีค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandcholburi.com และ www.chonproperty.com